เกือบ1 ปีเนี่ยเรายังจัดเตรียมทันอยู่ไหมคะจากประสบการณ์เมเคอร์ที่เราทำโปรเจกต์กันมาเนี่ยก็จริงๆก็น่าจะยังทันอยู่ใช่ไหมคะคือถ้าจะว่าไปนะครับในการที่เราจัดเตรียมเนี่ยปกติก็คงขึ้นอยู่กับลักษณะและก็ปริมาณการใช้ของข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งจากที่เราเคยเห็นมาเนี่ยอาจจะถ้าน้อยมากๆหน่อยก็อาจจะ3 เดือน 4 เดือนนะครับแต่ถ้าใช้ปริมาณมากๆนะครับมีลักษณะการใช้ที่ค่อนข้างแพร่หลายผมคิดว่าน่าจะไปถึง 8-9 เดือนได้คุณนนท์ล้อเล่นหรือเปล่า6 เดือน 8 เดือนเพราะว่าปกติผมทำงานมาเวลาคนเขาส่งงานมาผมก็ใช้เวลา3 วัน 5 วัน 7 วัน 15 วันนี่กันพูดถึงเป็นหลายๆเดือนเนี่ยไม่ทราบล้อเล่นหรือเปล่าหรือว่าทำงานช้าหรือเปล่าใช่เราก็อยากจะล้อเล่นนะครับแล้วก็อยากจะอ้างจังเลยครับว่าเราทำงานช้าแต่จริงๆมันไม่ใช่ครับมันเป็นเพราะว่าเนื้อหาที่เราจะต้องไปพยายามค้นหามาด้วยนะครับแล้วไหนจะต้องมาวิเคราะห์อีกนะครับว่าในลักษณะของข้อมูลที่เราค้นพบแล้วเนี่ยมีลักษณะพร้อมแค่ไหนหรือต้องมีการเตรียมการอะไรอีกมากน้อยอีกแค่ไหนนะครับแล้วต้องมาจัดระเบียบอะไรเพิ่มเติมอีกกว่าที่จะพร้อมจริงๆเนี่ยต้องนับเป็นเดือนกันเลยทีเดียวนะครับแค่เพียงขั้นแรกเนี่ยในการที่เราจะพยายามที่จะดูลักษณะการใช้ข้อมูลเองนะครับว่าเก็บมาอย่างไรนะครับใช้อย่างไรเปิดเผยไปให้ใครบ้างแค่นี้ก็ใช้เวลาหลายเดือนแล้วเพราะเอาจริงๆเนี่ยเวลาที่เราไปถามเนี่ยเราอาจจะได้ข้อมูลแค่เพียงส่วนเดียวเท่านั้นเองนะครับยังต้องมีการ follow up กันอีกหลายรอบเลยปกติถ้าเผื่อผมสงสัยว่าโจทย์ที่ผมได้มาเนี่ยมันคืออะไรมีข้อสงสัยตรงนั้นตรงนี้ผมก็ยกโทรศัพท์ถามไปคนที่ให้งานมาว่าผมสงสัยตรงนั้นครับตรงนี้ครับเขาก็น่าจะตอบได้อย่างนั้นหรือเปล่าอะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเจอมาในตลอดระยะเวลานะคะว่าเหมือนกับบอกว่าถ้าจะทำ Data Mapping ต้องการดูว่า Data เราเก็บมาจากที่ไหนบ้างแล้ววัตถุประสงค์ใช้เพื่ออะไรแล้วจะโอนต่อไปที่ใครเพราะสุดท้ายสิ่งเหล่านี้ต้องเก็บมาเพื่อมาร่าง Privacy Notice Privacy Policy ถูกไหมคะแล้วคนก็ชอบบอกโอเคโทรหาคนนั้นสิโทรหาคนนี้สิหรือบอกว่าผมรู้ของผมอยู่เท่านี้คุณต้องไปตามเอาคำตอบต่อจากที่นู่นที่นี่อย่างเงี้ยค่ะสิ่งเหล่านี้มันยิ่งทำให้ Timeline เรายิ่งเกินแต่ว่าเวลาเราเข้าไป engage อะค่ะส่วนมากเราจะเรียกทุกทีมที่เกี่ยวข้องมาแล้วคุณกิติยานี่กำลังบอกว่าผมซึ่งเป็นทนายทำเรื่องนี้มาเนี่ยพอได้รับงานสมมติว่ามีคนส่งงาน privacy notice มาให้ผมบอกให้ผมรีวิวหน่อยว่ามันถูกต้องตามกฎหมายไหมด้วยความที่ผมพอรู้กฎหมายบ้างเนี่ยผมก็ไปเปิดกฎหมายแล้วผมก็ตรวจสอบกฎหมายเขาบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมก็เขียนเลยผมก็แก้เลยไม่ได้หรอครับมีคนที่เคยมีลูกความเหมือนกันนะคะที่เคยมาแล้วบอกว่าเนี่ยขอ privacy notice ขอ consent form ขอ1 วันได้ไหมพรุ่งนี้ขอเอาเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกว่าถ้าจะทำให้ดีและไม่ต้องย้อนกลับมาทำหลายๆครั้งเราขอทำครั้งเดียวโดยการที่ขอ gather data ขอทำ data mapping ขอ interview ขอ circulate questionnaire เพื่อให้ข้อมูลส่วนบุคคลน่ะว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรเอาไปใช้เพื่อทำอะไรเราจะได้ไม่ต้องคอยแก้ตลอดถ้าอย่างที่คุณธีรพลว่า1 วันทำได้เลยไหมหรือว่านั่งอยู่หน้าคอมดราฟให้เลยไหมแน่นอนค่ะมันทำได้แน่นอนมันทำให้ถูกทุกมาตราในกฎหมายถูกทุกอย่างที่ privacy notice ควรจะมีตามกฎหมายได้แต่มันจะไม่ตรงตาม activity หรือกิจกรรม data จริงๆของบริษัทคุณกิติยานี่กำลังจะบอกว่า privacy notice เนี่ยที่จะทำให้ได้ดีทำให้ถูกต้องเนี่ยมันจะต้องสะท้อนการเก็บข้อมูลการใช้ข้อมูลต่างๆของบริษัทอย่างนี้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นทาง Baker McKenzie จึงต้องใช้เวลาไปค้นคว้าก่อนว่าข้อมูลเขาเก็บมาอย่างนี้เขาใช้อย่างนี้เขารวบรวมมาอย่างนี้เขาเอาไปโปรเซสอย่างนี้เขาเอาส่งต่ออย่างนี้ถึงจะมาสะท้อนอยู่ใน privacy notice ผมพูดสรุปอย่างนี้ถูกต้องไหมครับถูกต้องค่ะครับเพราะถ้าไม่ครบข้อเสียคืออะไรคะข้อเสียคือว่าเดี๋ยวก็ต้องทำใหม่ถ้าหลุดกิจกรรมบางอย่างไปแล้วสุดท้ายทีมมาร์เก็ตติ้งบอกว่าเอ้ยผมมีโปรเจกต์อย่างนี้จะเอา Data ไปทำ1 2 3 4แล้วยังไม่ได้ถูกสะท้อนลงไปใน privacy notice ยังไม่อยู่ consent form อย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจจะต้องกลับไปขอใหม่หรือเปล่าลูกค้าก็จะบอกว่าเอ้ยทำไมบริษัทนี้เด้งขอคอนเซนต์บ่อยจังหรือว่าเด้ง privacy policy บอกอัปเดตบ่อยจังอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือยิ่งถ้าบริษัทมีหลายแผนกมีการเก็บข้อมูลหลายแผนกหลายประเภทการใช้ก็หลายอย่างการเก็บรวบรวมก็ต้องใช้เวลามาก
เพราะฉะนั้นทำ3 วัน 5 วัน 7 วันเนี่ยมันไม่มีทางเป็นไปได้ใช่ไหมครับ คือจากประสบการณ์ที่เราเห็นเนี่ยแม้กระทั่งคนที่มาจากบริษัทเดียวกันนะครับ ครับ แต่มาจากคนละแผนกมุมมองในตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ยังไม่เหมือนกันเลย บางทีบางครั้งยังต้องมานั่งคริสตัลไลซ์กันก่อนเพื่อให้เห็นได้ว่าสิ่งที่ทำจริงๆเนี่ยครอบคลุมไปถึงส่วนไหนบ้างฉะนั้นมันก็เลยใช้เวลามากครับ